พบกับดิฉันน้ำทิพย์นะคะตัวแทนของตู้เติมเงิน AJ ค่ะหรือในนามเติมสบายค่ะวันนี้ดิฉันจะมาแชร์เทคนิคนะคะเวลาเครื่องเติมเงินเกิดปัญหาตรวจหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เจอสังเกตบรรทัดล่างนะคะจะเขียนว่าเช็คเน็ตเวิร์กตัวนี้แปลว่าค้นหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เจอหรือ time out error นะคะกรณีแบบนี้อาจจะเป็นได้หลายอย่าง 1. ซิมสกปรก 2. ช่องใส่ซิมหลวมนะคะเราจะมาเริ่มการแก้ปัญหากันขั้นตอนแรกนะคะถอดปลั๊กของเครื่องเติมเงินออกก่อนค่ะเสร็จแล้วเอากุญแจไขตู้แล้วเปิดตู้ออกมานะคะเมื่อเปิดตู้ออกมาแล้วรอจนกว่าสัญญาณไฟในบอร์ดสีแดงจะดับนะคะพอสัญญาณไฟที่บอร์ดสีแดงนี้ดับลงเราก็มาเอาซิมออกที่ซิมเราจะมี2ด้านนะคะด้านหน้าจะเป็นแถบแม่เหล็กนะคะด้านหลังไม่มีอะไรเราก็จะใช้เทปพันสายไฟเสริมทำไมเราถึงใช้เทปพันสายไฟเสริมทราบไหมคะเพราะว่าเทปพันสายไฟเนี่ยสามารถทนความร้อนได้อย่างนี้นะคะด้านหลังแปะลงไปให้เต็มแผ่นค่ะแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเล็มให้เท่ากับขนาดของซิมการ์ดเราตัดเล็มออกค่ะตัดเล็มออกตามรอยขอบเดิมของซิมการ์ดนะคะเสร็จปุ๊บเราก็จะมาถ้าใครมียางลบก็ใช้ยางลบนะคะเช็ดทำความสะอาดที่ด้านหน้าตรงแถบแม่เหล็กแต่ถ้าเกิดไม่มีใช้ผ้าสะอาดค่ะที่ไม่มีฝุ่นละอองเช็ดทำความสะอาดเบาๆนะคะเมื่อเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็นำซิมตัวนี้กลับเข้าไปใส่ในช่องซิมบนเครื่องแท็บเล็ตในตู้เติมเงินของเราเหมือนเดิมพอเราใส่เสร็จปุ๊บเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราก็ปิดตู้เติมเงินแล้วเราก็เสียบปลั๊กพอเราเสียบปลั๊กแล้วตู้เติมเงินของเราก็จะเริ่มทำงานโดยการรีเซ็ตเครื่องและค้นหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 นาทีนะคะเมื่อเราจะทราบได้ยังไงว่าในการเสริมซิมการ์ดของเราเนี้ยใช้งานได้ดีประสิทธิภาพเป็นยังไงตู้เติมเงินเนี่ยเมื่อตรวจจับสัญญาณปุ๊บก็จะขึ้นคำว่าให้เราเนี่ยคือตรวจพบสัญญาณซิมเจอปุ๊บเนี่ยจะให้เรากดคำว่าเปลี่ยนหมายความว่าให้เรารับซิมที่เราเช็ดทำความสะอาดเครื่องก็จะเห็นเป็นซิมตัวใหม่นั่นเองนะคะการแก้ปัญหาถ้าเราแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้เนี่ยเราก็จะไม่เสียโอกาสนะคะกำไรจากตู้เติมเงินเราก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยลูกค้าที่มาเติมเนี่ยก็จะไม่มีความรู้สึกเบื่อหน่ายมากี่ครั้งก็เติมได้ทุกครั้งสังเกตที่หน้าจอนะคะจะขึ้นว่าเปลี่ยนซิมการ์ดแล้วเห็นไหมคะตัวนี้เรากดไปที่คำว่าเปลี่ยนปึ๊บเห็นไหมคะแล้วก็จะขึ้นมาที่คำว่าการจัดการซิมนะคะเราสังเกตดูถ้าซิมที่ใช้งานได้จะขึ้นว่า52003แล้วตัวเครื่องหมายสีฟ้าจะขึ้นคำว่าเปิดนะคะเสร็จแล้วเรามาดูคำว่าการเชื่อมต่อข้อมูลบรรทัดต่อไปข้างล่างนี้นะคะนี่ขึ้นคำว่าปิดอยู่
ถ้าขึ้นคำว่าปิดใช้งานไม่ได้เรากดเข้าไปที่การเชื่อมต่อข้อมูล1ครั้งค่ะเสร็จปุ๊บเราเข้าไปกดคำว่า52003อีก1ครั้งก็คือการเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตของซิมการ์ดนั่นเองนะคะเสร็จวิธีนี้ปุ๊บเราก็ทำการถอดปลั๊กเพื่อที่จะให้เครื่องเนี่ยรีเซ็ตใหม่นะคะแล้วเราทำการเสียบปลั๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะเครื่องก็จะใช้งานได้เป็นปกติค่ะการเสริมซิมดียังไงการเสริมซิมของเราเนี่ยดีตรงที่ว่าเครื่องเราจะไม่มีปัญหาเวลาลูกค้ามาใช้งานหน้าเครื่องอาจจะกดแรงมือไม่เท่ากันหนักเบาอาจจะทำให้ช่องซิมหลวมได้ขยับได้แต่ถ้าเราเสริมซิมไปปุ๊บเนี่ยทำให้ช่องของซิมที่ใส่ซิมเนี่ยแน่นขึ้นกดยังไงก็จะไม่มีปัญหานะคะถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรือข้อมูลต่างๆแชร์ได้นะคะ085ค่ะ468 0622น้ำทิพย์ยินดีบริการติดต่อเข้ามาได้นะคะร่วมแชร์ประสบการณ์และเพิ่มรายได้ให้กับหน้าบ้านของคุณค่ะรอต่อสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะเครื่องของเราไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะเขาจะรีเซ็ตและทำงานด้วยตัวของเขาเองนี่คือจุดเด่นของเราสังเกตไหมคะเครื่องเริ่มค้นหาสัญญาณเช็คอินเทอร์เน็ตเจอแล้วนะคะดูตรวจสอบเซฟเวอร์โอเคค่ะบอร์ดเรดี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะทีนี้ก็รอให้เครื่องประมวลผลสักครู่เดียวเป็นอันจบวิธีการ